แล้วตลกดีนะอดัมพื้นที่นี้เป็นของผมแล้วด้วยกุญแจที่อาเธอร์ทิ้งไว้ให้และฟังให้ดีพรุ่งนี้ 21:15 น.เตรียมพบกับต้มยำกุ้ง EP 1ผมจะแชร์ยุทธศาสตร์ฆาตกรรมเศรษฐกิจไทยที่พวกแกซ่อนไว้